สวัสดีครับสวัสดีครัสวัสดีจ้ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแฟนบอยไม่มีกรี๊ดละอันนี้จะหลุดไหมเสียงไม่รู้แหละ ไม่หลุดจ้ะ อันนี้ไม่หลุดไม่แน่ๆเลย เหินจ้ะ EP นี้ไม่ใช่ EP นี้คลิปนี้จะเป็นการรีแคปนะครับสำหรับต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลย When Oranges Fall EP 11จ้าใช่แล้ใช่วจ้าจ้ะเฮ้ยพูดชื่อถูก พี่ปอนจะพูมาดชื่อถูกก็ดราม่าเหรอ มาเลย มาเลยแต่ทุกคนก่อนที่จะไปพูดไปคุยกันเราก็ต้องขอขอบคุณทุกการยังไงคะสนับสนุนก่อนทุกคนสาถูกมารถต้อโอนได้เลยงนะจ๊ะโอนได้เลยนะจ๊ะกับ QR นี้นะครับอันนี้ฝากด้วยนะครับมันก็ไม่ใช่แบบหนทางเดียวเนอะในการสนับสนุนพวกเราเนอะ Subscribe ก็ได้ไลค์ก็ได้หัวใจก็ได้แชร์ก็ได้หรือว่าพูดชื่อเราในทุกช่องทางก็บอกมาติดแฮชแท็กแต่ชนะปรีแฟนบอยแล้วไปจ้านะจ๊ะอันนี้ก็น่ารักไปขอบคุณนะครับซุปเปอร์แตงก็ได้นะ ยิน เลิ ดี ศว่ะ โอเคทุกคนมาเรามาพูดมาคุยกันดีกว่ากับ EP 11ที่เพิ่งจบไป อยู่ๆคุณนิวก็เหมือนรู้นะฉันจะมาเนาะเอาดราม่ามาใส่เนี่ยหรอต้อนรับฉันเนาะแรงมากก็คุณสุภามันก็พชลมกุลมันก็เป็นดราม่าที่ยังไงมันต้องมาถ้ามันไม่มีมันผิดปมีกบ้าติงเอใช่ไหมอไม่แล้วมันเป็นอะไรที่เหมือนกับเด็กยุคมันนี้บ่มเด็กชั้นมันนี้บ่มตามไทม์ไลน์เนี่ยมันก็ต้องอย่างนี้แหละเพราะมันเพื่อจากอ่ะอืมใช่แต่อันที่คาดไม่ถึงคือโกสองย้ายบ้านเนี่ยเซ็งยังไงเลยมันเป็นยังไงคาดไม่ถึงยังไงคือเราไม่คิดว่าเขาจะเอาปมการย้ายบ้านกลับมาอีก อืเพราะโกดมสองอะเขาย้ายมาตั้งแต่แรกถูกไหมอืมหืมใช่แล้วก็จะมีการหายตัวไปหายายหายอาหารไปหายาติที่ป่วยอะไรอย่างนี้ป่วยเนืองต้องมีๆแล้วรอเรือด้วยโอเคไม่บอกอ่ใช่าไม่บอกโกดหนึ่งอ่ทำาให้โกดหนึ่งงอนมาหลายทีละอ๋อแล้ววันนี้ย้ายบ้านเชียวนะไม่ได้หายไปแค่ไปหาญาติเฉยๆก็ไม่บอกคือฉันก็เลยตอนดูอันเนี้ยอ่ะเข้าใจโกหนึ่งนะคือเราเทคไซส์โกหนึ่งไปเลยว่าแบบทำไมไม่บอกล่ะอ่ะเจ๊กมาคือเราเร็วเราพแก้ยายามต่างหน่อยเราพยายามฟังเราพยายามฟังโลจิกเราเข้าใจนะแต่เพียงแต่ว่าอันนี้ก็แอบรู้สึกเล็กๆว่าโกหนึ่งมันไม่น่าจะหน่อย ในจังหวะช่วงสอบต่อให้รู้ก็เถอะอ๋อหมายควาอืมว่ามนึกออกไหมถ้าปล่อยเรื่องนี้ไปตั้งแต่เออถ้าบอกคือไปคืออย่างนี้เหรอบอกไปใช่ไหมเพราะว่าหนึ่งคือด้วยไอ้โฟกัสของการความตั้งใจในการทำสอบอะเราอืไม่มเห็นจากโขนหนึ่งอยู่แล้วอืมเพราะฉะนั้นในเรื่องอะไรที่มันจะกระทบเข้ามามันไม่น่าจะเป็นผลกระทบอะไรสักเท่าไหร่อืมอันนี้ส่วนตัวเจกนะอ่าอ่านึกออกไหมอ่าไม่อ่าคือมีผลเนื่องจากซีไม่รีส์เหมือนมันถูกปูพวกมันไม่มาว่ามันไม่ได้สนใจเรื่องเรียนเลยดูเนื้อออกไหมเอดราก้อนบอลอเป็นตัวตั้งหรือเออใดๆเป็นตัวตั้งเหมือนกับจริงเหมือนกับออกัส อืมเห็นปะล่ะเมนหลักก็คืออ่านจากการ์ตูนอืมใดๆไปหมดเพราะฉะนั้นถ้ามันมีเรื่องอะไรที่จะถูกใส่ปีดเข้าไปในช่วงจะสอบอ่ะมันจะไม่ควรจะมีผลอะไรเลอ่ยาถูกไหมแต่ถ้าอืมเกิดสมมุติว่าเป็นปัญหาของโกหนึ่งเอาไปใส่โกสองช่วงสอบสิอืมอันนั้นอ่ะกระทบ100%อืมอืมอันนี้ความรู้สึกเจกนะอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เราก็เข้าใจในโกหนึ่งแล้วว่าถ้าจะงอนถ้าจะโมโหถ้าจะใดๆเนี่ยมันก็ต้องหนักกว่าอืมปกติ อืมอันนี้แอบรู้สึกตามอืมแต่เอ็นว่าดูเลยจริงขอเป็นทนายฝ่ายแฟนทำไมดูฝ่ายแฟไม่ได้ตั้ว่ามางใจวะแซนอะไรนะคะแซนอะไรอ่านะคะอะไรนะจุกี้ ไม่มีอะไรค่ะแรงมาก คือส่วนตัวพี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วว่าโกะสองเขาเป็นคนคิดเยอะ อืคิดเยมอะคิดเยอะคิดแบบคิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบไม่อยากให้มีปัญหาเพราะว่าคิดว่าโกะหนึ่งจะ1 2 3โกะหนึ่งน่าจะ1 2 3อะไรอย่างเงี้ยด้วยความเป็นนิสัยแบบนี้ถ้าอย่างนี้มาโกะหนึ่งต้องอย่างนี้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยด้วยส่วน โลจิกของความเป็นอ่ะแพทย์อ่ะในอ่ะอนาอ่ะคตอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้แล้วก็ในความคือส่วนตัวพี่รู้สึกว่าคือคาแรคเตอร์แบบเนี้ยคือคาแรคเตอร์ที่มันเหมือนแบบ
เหมือนเด็กอินโทรเวิร์ตอะที่เก็บไว้คนเดียวอะแล้วก็เขาเขาด้วยความที่เขาย้ายบ้านมาหลายรอบอะเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปผูกพันกับใครได้มากขนาดไหนอะพี่ว่าอันเนี้ยคือการอยู่มาตั้งแต่ม .4 จนถึงม .6 อันเนี้ยน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ย้ายบ้านน้อยยาวพอที่สุดแล้วสมควรนึใช่กออกไหมอ่าเขานึกออกไหมเพราะว่าคือเขาไม่รู้ว่าเขาจะดูแลความสัมพันธ์นี้ยังไง อืเพราะฉะนั้นเวมลาที่มันมีปัญหาอะไรปุ๊บอย่างเงี้ยเขาไม่อยากบอกหรอกเพราะว่าเขารู้สึกว่าแบบคือมันเหมือนกับเขาไม่อยากเอาเรื่องราวของคนอื่นหรือว่าเรื่องราวของเรื่องราวอื่นๆเข้ามาพัวพันในระหว่างความสัมพันธ์ของเขาที่เขารู้สึกว่ามันแบบมันกำลังไปได้ด้วยดีในระยะเวลาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่อยู่ในช่วงเวลาแบบนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากเครียดมากไปกว่านี้อ่ะคือเข้าใจตัวละครตัวนี้นะว่าถ้ากูพูดเนี่ยมีปัญหาแน่ อืมอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็เข้าใจที่อย่างเข้าใจเจกนะว่าถ้าพูดไปอีกโกหนึ่งมันไม่นี่หรอกเรื่องออกมามันไม่ได้แต่ก็ถือว่าเข้าใจอย่างเป็นสลับเข้าใจในสิ่งที่พี่ปอนบอกไงเอว่าคืออเออถ้าเอาคาแรคเตอร์ของความเป็นคิดหลายๆชั้นด้วยเอความเป็นอคาแรคเตอร์ของคนกำลังจะเป็นหมอเนาะ1+2+3+4ไปแล้วตรรกะมันไม่เป็นแบบบอกดีกว่านั้นตรรกะมันเป็นแบบแล้วเดี๋ยวนั้นแล้วค่อยมาเคลียร์ทีหลังดีกว่าเออซึ่งมันก็จะไม่มีปัญหาเลยก็จะเป็นปัญหาปลายทางแล้วก็มาใช่สะบัดบ๊อบใส่กันเฉยใช่ๆอะไรอย่างนี้ใช่ใช่ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าคือปมปัญหามันเหมาะกับช่วงวัยดีแล้วมันใช่เหมาะกับทุกคู่มันป้อนทุกคู่พี่ส่วนตัวนะพี่ว่ามันป้อนทุกคู่ได้แบบ เอ่อตรงตามช่วงวัยแล้ววิธีการพูดการแก้ไขปัญหาอะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วรู้สึกแบบอืมเออวิธีที่มันมันปัญหาแก้อย่างนี้แหละวิธีที่ปัญหามันเข้ามาแล้วก็การคลายปมอะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วรู้สึกว่ามันเหมาะกับช่วงวัยดีแต่ว่ามันมีบางช่วงบางตอนที่บทอ่ะมันมีความเป็นส่วนตัวนะพี่รู้สึกว่ามันมีความเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ใหญ่แบบผู้ใหญ่ผ่านอ่ะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมามาอะไรอย่างเงี้ยในการมีประสบการณ์ในการพูดในการมีบทแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาเข้อจริงแล้วเนี่ยคือส่วนตัวพี่ชอบในการที่แบบว่าแม่จะมาพูดว่าแบบว่าเอ้ยพี่โกต้องไอ้นี่นะพี่โกต้องรู้จักปรับตัวแล้วนะส่วนตัวพี่นะพี่ว่าคือไอ้แบบเนี้ยคือถ้าบทแบบเนี้ยแล้วมันมาจากคนที่มีประสบการณ์แล้วเขาเอามาเล่ามาพูดแบบเนี้ยพี่ว่าอันเนี้ยมันโอเคแต่ถ้าสมมุติเป็นบทที่อย่างออก้ามาพูดอย่างเงี้ยพี่รู้สึกแบบโหโตจังวะ ส่วนตัวนะพี่รู้สึกว่าวูโตจังวะแล้วเราก็รู้สึกแบบเด็กวัยนี้มันมันพูดแบบนี้เปล่าวะนึกออกปะนึกออกมาและในขณะที่พฤติกรรมมันเป็นอีกแบบหนึ่งแต่วิธีการคิดและวิธีการพูดมันเป็นอีกแบบหนึ่งอะอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวพี่รู้สึกแบบจริงๆแล้วว่าชอบนะชอบกันตอนที่แบบวิธีการเข้ามาของปัญหาของแต่ละคู่มันดูแล้วรู้สึกแบบเข้าใจได้เหมาะสมอะไรเงี้ยกับช่วงวัยใช่ใช่ใช่แล้วคือวัยรุ่นเนอะการเดินตามทำความฝันนะมันคือแบบที่สุดนะมันคือที่สุดแต่ว่าอย่าลืมนะแม้กระทั่งโกเนี่ยโกหนึ่งที่พี่โกหนึ่งแบบชอบอ่านการ์ตูนไม่ค่อยได้เรียนไม่ชอบอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นสิ่งที่พี่โกเป็นไงอืมแล้วใช่พี่โกก็เชสซิ่งความฝันของพี่โกอยู่คือไม่อยากเป็นนู่นไม่อยากเป็นนี่การไม่อยากเนี่ยมันก็คือหนึ่งในการอยากนะถูกปะถูกไหมพี่โกก็กำลังตามความฝันพี่โกอยู่ว่าพี่โกไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นนี่ไงพี่โกกำลังทำตามที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งส่วนตัวมันมาแล้วแบบแล้วการที่ให้พี่โกหนึ่งกับออก้ามาคุยกันในแง่ของอืการแบบว่ามไล่ตามความฝันกับอีกคนหนึ่งมันคือนิ่งๆมันคือต่างคนต่างตามความฝันเหมือนกันแต่ว่าวิธีการตามมันต่างกันนะมันก็รู้สึกแบบมือแล้วออก้ามันเปิดใจไงมันมีความเข้าใจหมดอะว่าแบบว่าชื่ออะไรนะอาชิอาชีอะเขาดูแลหัวใจเราอย่างไง จู้จี้จุกจิกเพราะว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าใจความหวังดีของคนข้างๆอันเนี้ยจริงๆนะแฟนนี่มันทะเลาะกันเพราะอย่างนี้นะนึกออกไหมจุกกันอีกว่าแน่ๆนึกออกปะด่าแน่นอนทะเลาะแน่นอนเลยยิ่งถ้าไม่สอบนะเป็นไงถ้าไม่สอบเป็นแลไงกสิแรกไหมจแลริงกเออสินึกออกไหมแต่เนี่ยคืออาชีมาเบามากนะ น้ำหนักที่อาชิมามันเบามากนะแต่ในความเบาคือมันมีความเข้าใจออก้าด้วยไงนึกออกปะแล้วในขณะเดียวกันออก้ามันก็เข้าใจอาชิมันก็รู้สึกแบบดีมันมาแล้วแบบ
ดีเอาจริงนะคู่เนี้ยถ้าดูมาจากหลายๆ EP ที่ผ่านมามันคือคู่เนี้ยมาแรงแซงโค้งอ่ะอ่าเออแล้วพอมาแรงแซงโค้งเนี่ยคู่เนี้ยมีความเข้าใจกันได้มากกว่าปกติมากกว่าหลายๆคู่อืมเท่าที่เราดูเพราะฉะนั้นถามว่าทำไมวันนี้อาชีพมาเบาก็ต้องบอกว่าก็เข้าใจ ถูกเพราะว่าเพราะว่าถ้าความรู้สึกเราคือในความแรงนั้นนั่นคือแรงแล้วสำหรับอาชีถูกถูกในการถูกที่เดินมาแล้วชุ่ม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 แล้วมาก็แบบบึ้ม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 ใส่เนี่ยอืมแต่บึ้มของอาชีคือเท่านั้นแหละ อืม ขอให้ได้พูดแหละเพราะเขาจริงแล้วเอพี่เชื่อว่าอาชีอเป็นคนฉลาดแล้ววิธีใช่การทำแบบเนี้ยพี่ว่าถ้าอาชีอ่ะวิธีการพูดแบบเด็กๆป๊อปแปะป๊อปแปะคือเล่าแบบนี้นะแต่ว่าพี่เชื่อว่าอาชีอ่ะรู้ว่าจริงๆแล้วว่าออก้ามีทางไปออก้าเขาอาจอืจะติมดโควต้าอะไรต่างๆนานาแต่ว่าอย่างน้อยขอให้ได้ว่าได้พูดหน่อยอ่ะเพราะว่ามันคือความหวังดีความปรารถนาดีของเขาไงอือืเรื่องของมเรื่องคือเขาก็เข้าใจดันมาตลอดทาง อืมอืม ถูกไหมเขาพยายามผลักดันเขาพยายามตามให้อ่านหนังสือเขาพยายามอะไรต่ออะไรคืออย่างน้อยอ่ะหน้าที่ความรับผิดชอบในการโชว์อัพมาสอบมันอืมควรจะมีจริงจริงแต่มันนิดนึงเนาะจริงดันไม่มีถูกไหมล่ะมันก็เลยเนาะทำให้ถูกป่ะ รู้สึกได้ว่าแบบความทุ่มเทเฮ้ยของครูที่ผ่านมาโดยตลอดคืออะไรถูแล้วกไหมแล้วแล้วแล้วกูจะต้องไปโวยวายเพื่อ อืม แต่เคสนี้นะส่วนตัวนะเอาอีกแล้วแอบเทคไซส์ฝั่งออกา เข้าใจได้เข้าใจได้จุกกี้เข้าพี่ใจได้รู้สึกเข้าใจฉัได้นเข้าใจแอบเทคไซส์ว่าแบบคือตัวของออก้าใช้ทุนนักกีฬาอยู่แล้วคือไม่จำเป็นต้องสอบเพราะฉะนั้นฉันไม่สอบก็ได้ไม่ต้องมาบังคับให้ฉันไปสอบเดี๋ยวฉันคือเข้ามหาลัยติดแล้วเดี๋ยวฉันจะเรียนยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงอะไรคืออย่างเงี้ยคือมันมันมันไม่แกรนด์เข้าใจว่ามันไม่ฟอร์ชัวร์แล้วมันไม่ใช่แบบคือเคสเข้าใจเราถ้าบอกแล้วถ้าเราเอาฟิลเตอร์เราณปัจจุบันไปชี้จะบอกว่าไม่ถูกแต่ถ้าเอาฟิลเตอร์เด็กนะตรงนั้นก็กูติดแล้วอะใช่เพราะมันถูกไหม มีแบบเพื่อนบางคนที่เขาสอบตรงติดไปแล้วมันจะไม่จำเป็นต้องเรียนก็ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวพี่นะเอาตรงๆนะข้อเนี้ยมันจะถูกคลายแล้วมันจะทำให้รู้สึกว่ามาชัวร์มากขึ้นถ้าคำพูดของโค้ชมันมาว่าไม่ใช่ว่ามึงติด โควต้าในกีฬาที่ไหนก็ตามแต่แล้วมึงแล้วมึงจะไม่เรียนเรียนเลยนะสมมุตินะมึงอย่างน้อยมึงต้องเรียนไว้ด้วยนะเพราะว่าการที่เรียนติดโควต้านักกีฬามันไม่ได้หมายความว่ามึงจะเกรดแย่แค่ไหนก็ได้มึงได้โควอืต้าจริงมแต่ว่าเกรดมึงก็ต้องถึงด้วยอ่าแต่เอถูกอันเนี้ยอมันเป็น perception ของเด็กนักกีฬาจริงๆคือกูถูกไหม ไม่เรียนกูเล่นอย่างเดียวถูกไหมถูกไหมแต่ว่าคือเอาเข้าจริงแล้วอะวอร์ดดิ้งแบบเนี้ยคือพี่รู้สึกว่ามันควรออกมาจากปากโค้ชที่มันจะมามันจะเป็นมันไม่ควรออกจากปากโปหนึ่งว่าแล้วถ้ามึงคิดไม่คิดดูว่าถ้ามึงจะออกไปแบบว่าแขนหักขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาเข้าใจพี่ไหมเข้าใจพี่ไหมคือความมาชัวร์ตรงเนี้ยมันมามันเนี่ยนี่คือสิ่งที่โกหนึ่งอาจจะคิดถึงแต่ว่าจริงๆแล้วบทเนี้ยมันไม่เข้าปากโกหนึ่งนะ ความส่วนตัวนะเข้าใจอืพี่ไหมมมันดูรู้สึกแบบหรอโกดหนึ่งมันคิดได้กฎหนึ่งไม่น่าจะขนาดคิดขนานั้นแหมดนั้น อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันแบบ นาว่ามันงน่าจะโวยังดากอนยวายไปบอลแซดอยู่วันเลยนึกออกปะๆเออเอออะไรแบบนี้เป็นต้นพี่ก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละมันมีอะไรบางอย่างที่มันดูแล้วบางทีมันดูโตเกินไปกว่าที่ตัวละครมันจะพูดออกมาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ ถูกคือตอนที่ให้แบบว่าคือเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างอาชิอ่ะคือมันเป็นกำลังใจของออก้าเนื้อออกป่ะคือถูกตรงปอ่าฮะระมาณนั้นน่ะอืมคือพี่รู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยอันเนี้ยคือคนที่เข้าใจเพื่อนนะอืมคือเข้าใจว่าออก้ามันเป็นคนแบบนี้แล้วแล้วแล้วอาชิมันเป็นคนแบบนี้อย่างเงี้ยคือเขาเป็นกาวใจอ่ะเธอมีกาวใจตอนวัยเรียนไหมมันจะต้องมีคนแบอืบเนี้ยมนึกออกไหมคือมันต้องมีเข้าใจทั้งอีกหนึ่งสองคนคนเป็นนึกออกป่ะคนประสานนึกออกไหมคือนางเป็นกาวใจที่แบบว่าอ๋อมึงต้องเข้าใจคนนี้มันต้องอย่างนั้นกับแฟนมึงอย่างนั้นไงอย่างนี้ไงแล้วในที่สุดแล้วอ่ะมันคือ encourage ทั้งความสำคัญของตัวเขาหมายความว่าความสำคัญของตัวแฟนน่ะให้มันมีคุณค่ามากขึ้นแล้วมันทำให้ใจที่แบบว่าโอ๊ยงอนจังเลยอ่ะมันหายไป เนี่ยพี่ว่าคือบทตอนนี้อีแบบเนี้ยของกาวใจอ่ะมันเลิศมันดีเนาะ
มันดีอันเนี้ยมันเหมาะกับการเป็นซีรีส์ไง แต่ถ้าถามด้วยความเป็นจริงที่เราจะเจอคือเราจะเจอแต่บาป มึง อ่ะ มึงคิดว่าอย่างนี้ไหมแล้วถ้าสมม ใช่ ติมึง ไหม ทำอย่างเงี้ย มันจะอย่างนี้กับมึ เอง เห อ รอ ใช่ใช่ไหม อ่ะ เออ ก็เลยรู้ อัน สึก นี้แห ว่า ละโดยส่วนใหญ่เพื่อนกูเป็นแบบนี้ หล่อมึงหล่อมันทำอย่างนี้กับมึงเหรอเฮ้ยอีนี่ เออ ทำไม ไม่ ทำอ ได้ ย่างนี้ แล้ กั ว บมึง กูไม่ วะ ยอม แล้ว นะ กูไม่ยอ เอ ม อ หร เอ อก อ เอ ยุ ตายละหล่อมึงนี่ อ่ะ แต่ ก็ ว่า ก็จริงอย่างที่พี่ปอนบอกแหละมันเราเข้าใจได้เนอะเรื่องประเด็นอะไรต ใน ่า บ ง ริบท ๆ แต่ ดี ถ้าสมมุติว่า ว่า ไม่มีเลย แต่อันเนี้ยมีเข้ามามัน เอ ทำ อ ให้ความสมบูรณ์ของบทมันโอเค มันสมบู ไง รณ์ไง ไม่ เอ ประเด็นคืออย่าง อ นี้รู้ไหมคือพี่รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วว่าพอมันมีวันที่มันเป็นเขียนเสื้อเขียนแฟนชิพอะสิ่งที่หายไปคือสัมพันธภาพระหว่างเพื่อน อื คือ ม มันมีช่วงเวลาตรงเนี้ยนิดเดียว ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วหูวันนั้นอะวันที่มันเขียนเสื้อกันนะทุกคน น้ำตาตกนองหน้าเนื้อออกมามัน อื คือมัน ม จะมี จาก ความ ลา แบบ กัน นั่ แล้ น วเน นี่ อะ นู่นอะไรอย่างเงี้ยมันมีความแบบ มันมีโมเมนต์ที่มันคือ แล้วพี่ก็เลยงงว่า เอ๊ะทำไมมันเอาโมเมนต์เพื่อนจับตรงเนี้ย เพราะว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นคือมันเป็นวัยเรียนเนาะเป็นมิตรภาพเนาะเอ้ยทำไมมันไม่ค่อยเล่นอะไรกับตรงนี้วะ เวลาตรงนั้นมันน้อยมากแล้วก็กลายมาเป็นทำเป็นแบบซีนแบบเท่ๆมีนู่นมีนี่อะไรเงี้ยคือส่วนตัวพี่รู้สึกว่าถ้าจะดึงดราม่านะจะดึงแบบ จะดึงให้รู้สึกว่า เอ้ยคำว่าเพื่อนมันมีความสำคัญคำว่ามิตรภาพมันมีความสัมพันธ์แล้วก็มันจะขยายว่าเฮ้ยทำไมกูถึงแบบเข้าใจมึงอะไรขนาดนั้นมึงถึงเข้าใจกูขนาดเนี้ยคือไอ้ช่วงเวลาแบบเนี้ยไอ้ตอนเซ็นเซอร์ส่วนตัวคือเสียดายชอบเวลาแบบนั้น ชอบเวลาที่มันแบบ ตอนเซ็นแล้วเงียบอ่ะอุ้ยอึดอัด นึกออกไหม โดยเฉพาะ คน ออ ที่ชอ ก้า บ เนอะ นึกออกไหม ออก้ากับอาชีอ่ะมันแบบ โอ้ย มันมีคือมัน รู้สึก มันเลย ได้ เป็น มันรู้สึก มัน ได้ เลยเป็นฟิลที่แบบว่าเฮ้ยมิตรภาพตรงไหนวะ อะไรอย่างนี้นิดหนึ่งประมาณหนึ่ง ตอนสอบแล้วลุ้นผลนะเป็นแบบนี้เลยนะ ยังไง มัน นะลองพู ตื่ ด น สิ เต้นนะมันตื่นเต้นแล้วแบบ พอได้แล้วว่าเราจะต้องเล่าให้ใครฟังอ่ะ กรี จะ ด ต้อง ใช่ไหม โทรศัพท์ก่อน อันเนี้ย โทร คื ศั อ พท์ แบ หา บ เพื่อน อันเนี้ยคือไม่มีประสบการณ์ร่วมในการ admission อันนี้ต้องบอกก่อน เพราะว่าพี่ไม่เคย entrance สอบโควตาสอบโควตาแล้วขอบอกว่าตอนที่สอบโควตาก็ไปสอบโควตาแบบเพื่อนชวน นึกออกไหม อืม นึกออกไหมเราเรียนแบบโกสองเราเรียนแบบโกหนึ่งขอโทษคือเรียนแบบโกหนึ่งได้สิไปอยากให้ทำอะไรมาสิอยากให้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้คือเป็นคนตั้งใจเรียนในห้อง แต่ว่าพอออกมาจากห้องคือไม่มีหนังสือ อ่า เพราะฉะนั้นเรา ทุก ก็ อย่า จะ งฝากไว้ที่ห้องเหมือนเดิม ใช่เหมือนเดิม อยู่ในเก๊ะ กระเป๋าบางนึกออกไหม ถู มี ก มี ก ห ระ นัง เป๋า สือ คือ เรี พ ยน ร็อพ มีหนังสือเรียนทุกวิชา เพราะว่าไม่เคยเอากลับบ้าน นึกออกปะแล้วก็เป๋าบางอย่างเงี้ยเนี่ย อะไร เราเรีย คื น อ แบ หนั บ งสือเรียนหรอ กระเป๋า อย่างนี้ คือ เลย เรียนแบบโกสองเรียนแบบโกหนึ่งคือได้แล้วกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย สู้ตาย ก็เลย กิจกรรม ลองเล่าให้ฟังหน่อย ทำบ้า ว่าง ตอนที่แบบแอดมิชชั่นประกาศผลรู้สึกยังไงทำยังไงมันเป็นยังไง ยังไม่ถึง admission ค่ะ entrance entrance จุกี้ยังเป็น entrance อยู่เนาะอารมณ์เดียวกับโกสอง อันนี้ต้องไปแบบไปดูผลแบบติดบอร์ดอะไรอย่างงี้ไหม ไม่ เอาไม่ใช่ใช่ไหมมันประกาศแล้ว มา ใช่ไหม เป็นรุ่นที่ ในคอม คื แล้วใช่ไหม ถ้ารุ่นติดบอร์ดจะเป็นรุ่นพี่ปอนกับเจ็ด อุ้ยแรงมาก ใช่ รุ่น ที่ ฉัน เอา ติด เทียน บอร์ด ไปส่อง โนค่ะ แค่ขับ เอา รถไป เที ดู ยนส่องแร อ๋อเหรง อ มาก แค่ขับรถไปดูว่าชื่อฉันติดลำดับเท่าไหร่ นี่ รู้ว่าติดแน่อย่างเงี้ย รู้ติดอยู่แล้วแต่แค่ เออ ลำดับเท่าไหร่แค่นั้น เอ แหละ แล้วรุ่นถัดมาจะเป็นรุ่นลูกพี่ลูกน้องของแชมป์ที่เขาจะโทรศัพท์ไปฟังผล ตอนนั้นยังไม่มีคอม ยังไม่มีคอมไม่มีเน็ตโทรศัพท์ฟังผลก่อนแล้วมารุ่นแชมป์เนี่ยมันจะมี2แบบ โทรศัพท์ฟังคะแนน ถ้าสอบมันจะแบ่งเป็น2รอบใช่ไหมตุลารอบหนึ่งมีนารอบหนึ่งฟังคะแนนก่อน แล้วก็มันจะเอาผลคะแนน2อันเลือกอันที่ดีที่สุดแล้วยื่น แล้วรอผลว่าติดที่ไหนไอ้ติดที่ไหนเนี่ยแหละ เช็คในเน็ต ประ โอ้ กาศในเน็ต โห
โหตื่นเต้นกันสุด เออเออ แล้วพอเปิดอย่างนี้เลยมันต้องมานั่งคลิกและนึกภาพออกไหมสมัยก่อนเน็ตมันไม่ได้เร็วแบบทุก ถู วันนี้ กตืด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 ตืโอ้ดโห ยังจำเสียงแบบตอนที่แบบอันนี้ได้เลย ที่บ้านก็ตื่นเต้นไอเราก็ตื่นเต้นแต่ว่าพอรู้ผลปั๊บเนี่ยใจมันเต้นตุบๆแล้วเราจะต้องแบบเฮ้ยเพื่อนล่ะเพื่อนมันติดที่ไหนกันวะเฮ้ยที่มหาลัยเดียวกันหรือเปล่าวะเอออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะต้องโทรอ่าอย่างนี้เลย อ่า มันจะมีการโทรหาอะไรแล้วก็แบบว่า พอโทรไม่ติดว่าอีทำไมมันโทรไม่ติดเนี่ยอ่ามันทำอะไรอยู่ อ่า ถ้าฉันเป็นโกศรฉันจะเป็นอย่างนั้น อ่แต่นี่คือโกศรคือแบบตื่นเต้นมาแต่ว่าพอโกศหนึ่งไม่รับ คือเซ็งแล้วอะอะไรอย่างนี้มันเราจะไม่มีฟิลนะไม่มีอารมณ์นะอืมของพี่เพราะว่านี่ประกาศผลตอนประกาศผลโควต้าเข้าค่ายรอดอเข้าค่ายรอดอแล้วก็ถือปืนยังถือปืนข้ามอะไรวะข้ามเขาอยู่เลย แล้วก็พอถึงเวลาผลมันออกแล้วนึกออกปะแล้วก็แบบมันจะมีเพื่อนน่ะไปโทรตู้หาแฟน ว่าคือวันนั้นแหละคือวันผลออกซึ่งมันเป็นวันระหว่างวันที่เดินทางไกลนึกออกปะพอไปถึงปุ๊บอะไรเงี้ยถึงอยู่เต็นท์นั้นเนี่ยก็จะมีเพื่อนพี่อ่ะก็เดินไปหาตู้โทรศัพท์เพื่อไปเช็คกับแฟนว่าแล้วก็ขอครูฝึกนะไปขอโทรศัพท์อะไรเงี้ยเพราะว่าไปประกาศอยากรู้ว่าผลแล้วมันออกพร้อมกันสองมสอบเป็นไงหาลัยก็คืออืเกษตรมกับศิลปากร ก็ไปปึ๊บปรากฏว่าปึ้งพี่สอบติดศิลปากรเพื่อนพี่สอบติดเกษตรเต็นท์เดียวกันนะที่นอนเต็นท์เดียวกันเชื่อไหมนอนมองหน้าแล้วยิ้มกันอยู่แค่กูสอบติดเหรอสองคนมันก็กูติดเหรอวะกูติดเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยคือก็เลยบอกงงดีแล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกแบบว่ามันแบบคือตื่นเต้นไหมตอนที่เพื่อนมาบอกว่าตื่นเต้นนะตื่นเต้นเหรอแล้วยังไงต่อวะอะไรอย่างเงี้ย แค่ได้แค่นี้เลย เพราะว่าวันมอบตัว วันรายงานตัวเพื่อนก็ต้องโทรมาตามผมไม่เรู้ออ จะอาการไม่ใช่อาการสิจะบอกว่าจะคล้ายๆกับโกหนึ่งเและออกัสออเอที่คอนอืดูก็มจะฮะติดเออเหรอเอออย่างนี้เออใช่ใช่เออเอออืมเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงชีวิตวัยอืที่มอืมอืมประมาณนั้นใช่แล้วเราก็พอดูซีรีส์แล้วเราก็จะนึกถึงว่าเอ้ยตอนนั้นเราก็อาการแบบนี้เลยอะไรจริงอย่างเงี้ยอืมันมนึกถึงไปได้อะไรอย่างนี้ของเจกแปะบอร์ดใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วทุกคนก็จะบอกว่าเวลาใครไปดูอ่ะคือดูยกแผงมาให้อ่ะเพราะเวลานั่งสอบคือนั่งเรียงติดกันทั้งแผงอ๋อ มึงได้ทั้งบล็อกโอเคจบ แค่นั้นอะไรเลยอย่างเงี้ยเออจบแล้วก็อ่ะแล้วไปเรียนก็เวลาไปคือไปเรียนเช็คบอกคนเยอะไหม อะไรนะ มันคือต้องไปแบบมันจะมีเวอร์ชันลุ้นก็คือต้องไปนั่นไงก็คือมันก็ต้องไปดูตามลำดับเลขที่นั่งสอบใช่ไหมแล้วมันก็จะมีต่อคิดต่อแถวกันว่าเอาไอ้ช่องนี้แถวนี้เอาเบอร์นี้ไปดูได้เปิดค่อยๆเปิดอย่างเงี้ยค่อยๆทีเปิดหาละแผ่นทีให้เจอละแผ่นนี้อ่ะใช่ไหมทีละอ้าวแล้วแผ่นทีละแผ่นอ่ะแล้วคนที่มาเช็คผลเขาไม่มุงเหรอแบบเยอะๆคนเยอะไม่ก็คือมันเนื่องจากว่ามันก็ต้องไปไล่ไงเพราะมันแปะเป็นแถบแบบหน้าหอประชุมคือแบบเรียงเป็นบอร์ดเป็นสิบบอร์ดอะมันก็ต้องไปอ๋อนั่งดูเพราะมหาลัยมันเข้ามาทีนึงต้องล็อตหนึ่งต้องเป็นหลายพัน ทัวร์มาทัวร์ประเทศอะเนาะเพราะมันประกาศทีมประกาศหมดถูกปะเอออะไรอย่างงี้ไงตายๆแล้วก็นั่นเข้าใจน่ะเวลานั้นมาแล้วได้ยกบอกนี่ไงมันก็เลยเป็นประสบการณ์ร่วมไงเออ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 จริงมันก็เลยได้ฟิลไงได้ฟิลอย่างถูกปะล่ะ ที่บอกอะโกเนี่ยรุ่นเดียวกันไงมันก็เลยยิ่งได้ฮ่ฟิลไปใหญ่าอ๋อถูกแล้วแหละเพราะว่ามันเป็นช่วจริงงนั้นช่วงช่วงนั้นนั้นคือเท่ากันเลยชั้นเดียวกันเลยหรอปีสองนั้นคือเรีพันห้าร้อยสี่ยนชั้นนั้นสิบหกหรอหรอใช่ไหมใชเมื่อกี้เขาขึ้น่ใช่ไหม2546นี่คือแชมป์ละ2546ชั้นแชมป์มรหัสหกเหรอ46ค่ะชั้นรหัส46ค่ะ เขา46เหรอก็เข้ามาหมายความว่าเลย46ปี46ขึ้นมหาลัยไงโอ้ my เพราะฉะนั้นเนี่ย god จบม6ปี46ใช่โอ้ ถู my ก god ฉันรหัส46ค่ะไม่ต้องโอเคนับค่ะไม่ต้องนับค่ะนับไปก็เท่านั้นค่ะโอ้ ไม่นับ จ my บไป god ค่ะน่ากลัวอะไรถามอะไรคะจบพูดพูดสิคะจบค่ะจบค่ะเออเฮ้ย
โอเค ทุกคนอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เชื่อว่าแบบพอมาพูดมาฟังกันกับพวกเราเนี่ยพี่เชื่ออย่างหนึ่งนะว่ามันน่าจะมีการรีมายในช่วงชีวิตของตัวเองเหมือนกันเนาะทุกคนเนาะรีมายฉันยังอะไรไม่แก่ได้ค่ะมามอยให้เราฟังหน่อยสิเมาข้างตีล่างลึกหน่อยสิค่ะว่าตีลึกแบบว่าตอนตอนนั้นน่ะหนูฟังเพลงนี้หนูอยู่เลยยังเป็นวุ้นออะไรยู่เลยค่ะอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยว่าไปแล้วหนูว่าทำมิวสิกวิดีโอด้วยเพราะเพื่อนติดเหลือแล้วบอกว่าติเอดแล้วแบบ อเนี่ยเหมือนเอกันแบบอารมอณ์เดียวกันกับโกสองโกอ่ะคือแฟนติดที่หนึ่งตัวเองติดที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไหนมามอยหน่อยมาเล่าให้ฟังหน่อยว่ายังไงฉันนะทุกคนเนาะยังฟังโบสุนิต้าอยู่เลยค่ะว้าอะไรอย่างงี้ วตอนนี้เขาเป็นแฟนกันยังกับฝันดีฝันเด่นอ่ะ ว้ายังสิยยัง โอเคยังสิทุกคนโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากด้วยนะครับแต่ครับผมฝากมากกว่านั้นอีกหนึ่งเรื่องก็คือนี่จ้า QR code อันนี้จ้าสแกนได้เลพี่ตังยนะจ้าซัพพอร์ตเราได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสแกน QR code นี้หรือว่าการพูดคุยในช่องทางต่างๆโซเชียลแพลตฟอร์มก็ฝากแฮชแท็กชนะแฟนบอยด้วยนะครับหรือจะเป็น Subscribe และหัวใจแชร์ใครเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากด้วยจ้า แล้วก็ถ้าใครจ้าเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฉันเป็นหนึ่งในสมาชิกของฉันได้แฟนบอยด้วยนะจ๊ะอาจจะไม่ได้มาเหรอก่อนคะเฮ้ยทุกคอ่านนปากนะคะไปดูสัมเหรอภาคะษณ์สิไปดูสัมภาษณ์ฉันก็ทำอยู่นะอามันโปรเกสนะค่ะโอเคทุกคนครับวันนี้พวกเราสามคนก็ต้องลากันแล้วครับเจอกันกับคลิปหน้าส้มจะมาหล่นบ้านเราเมื่อไหร่ฝากติดตามกันด้วยอืนะจ๊ะมแล้ววันนี้ไปแล้วทีหน้านะจ๊ะสวัสค่ะดีครับสวัสดีครับบาบ๊ายบายย